มีสมมติมันมีเป็นรุ่นเอื่อยยุ่งเฮียนเนาะต้นเดือนก็ได้มีฮอให้อยู่มีฮอให้อยู่ฟรีทางมัน8 แยก10 แยกถ้าสิหาตำสมตำมะพุงอยู่นี่บ่ได้มีประเด็นทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันนี้ไลฟ์ชาแนลกลับมาที่ Study Walk ของเฮาอีกเทื่อนึงเนาะซึ่งเทื่อนี้เฮา Go Inter มาถึงฮานอยเนาะเพื่อที่จะมาถ่ายคอนเทนต์การเฮียนต่างประเทศเนาะเปรียบเทียบระหว่างมาเฮียนเวียดนามกับเฮียนไทยแลนด์ที่วันนี้ไปเฮียนเนาะมันเป็นจังไดแล้วก็ตัวแทนเวียดนามเฮาก็คือน้องซ้อนนั่นเองก่อนอื่นอยากให้น้องซ้อนแนะนำตัวว่าเป็นไผมาจากไสเฮาฮู้จักกันเลยแนวใดสบายทีทุกคนเขาซื้อวาสอนสวรรค์บัวศรีนะหรือเอิญวาสอนก็ได้เขาเป็นนักศึกษาที่กำลังเกียมภาษาอยู่ประเทศเวียดนามเนาะจังหวัดยูฮานอยนี่แหละคือภาษาสุดเลยก่อนหน้านี้น้องเฮียนจบมาจากน้องเฮียนจบมาจากเฮียนมอปลายพรสวรรค์เขามันมีสมมติมันมีเป็นรุ่นเอื่อยยุ่งเฮียนเนาะตอนไหนมันมีเฮียนรุ่นเก่าน้องเฮียนรุ่น11เฮาห่างกันอยู่2 ปีวันนี้ก็อยากมาถามจุดเริ่มต้นเลยว่าเป็นหยังจึงเลือกมาเฮียนประเทศเวียดนามลักๆก็คือสายที่น้องเลือกมาเฮียนนั่นแหละก็คือสายแพทย์เขาพูดแล้วว่าอยู่ประเทศเวียดนามเขาเจ้าเก่งเรื่องแพทย์เรื่องหมอมันมีชื่อเสียงด่านนี้น้องก็เลยเลือกมาเฮียนนี่สาเหตุที่2ก็คือประเทศเวียดนามเป็นประเทศไก่เพื่อนเคียงกับบ้านเฮาเนาะวัฒนธรรมหยังก็บ่ต่างกันหลายก็อยากมาเฮียนต่างแดนแน่ก็เลยเลือกมาเฮียนประเทศเวียดนามอยากมาหูการใส่ชีวิตของต่างประเทศเดี๋ยวตัวเองได้มาเฮียนได้แนวใดการขอทุนมาทุนหยังทุนที่น้องมาจะเป็นทุนของรัฐบาลเวียดนามเนาะหรือว่าเขาต้องมักจะเอิ่นกันว่าทุนเวียดเกียวนั่นเองทุนที่เฮามาหันมันจะมีทั่วประเทศเลยมันจะเป็นทุนเวียดเกียวเงื่อนไขของการมาทุนตัวนี้ก็คือเฮาต้องมีเสื้อสายเวียดนามเพราะว่าจะมีพอเป็นคนเวียดหรือว่ามีแม่เป็นคนเวียดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนี่ยก็ได้เลยและขึ้นที่น้องเฮียนมาน้องได้ยืนเอาแบบหมายความว่าขึ้นที่น้องม่านเขาจะขัดเหลือกันทีคะแนนเซ็งจบสั้นจะบ่มีการเซ็งหยังเลยโดยถ้าว่าคะแนนเฮาสูงกว่าผู้อื่นเท่ากับได้ทุนนี้มากและทุนนี้มันจะมีตามโควต้าแต่ละปีประมาณปีนึงมีประมาณ30-40ทุนเท่านั้นคือเฮามาเฮียนอยู่นี่เฮามาเฮียนรวมกับคนเวียดแม่นเฮามาเฮียนรวมกับคนเวียดมาเฮียนเป็นภาษาเวียดใส่ชีวิตกับคนเวียดทุกอย่างเป็นเวียดหมดเลยโดยและทุนตัวนี้เขาคอเฟอร์ยังในเฮาสวยเฮาตัวใดแน่คะนะทุนตัวนี้เขาจะซวยเฮาทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นการเดินทางมานี่เพิ่นก็ได้จ่ายเงินจ่ายหยังให้การกินการอยู่เพิ่นก็จัดแจงให้หมดแม่นบ่ว่าจะเป็นกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงเพิ่นจัดแจงให้หมดบ่ว่าจะเป็นวีซ่าหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้ทั้งเรียนก็เฮ็ดให้สบายแท้ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวสวยเฮ็ดให้พร้อมเงินเดือนก็ได้มีฮอให้อยู่ฟรีค่าน้ำค่าไฟเฮาก็บ่ได้เสียเลยเงินเดือนบอกได้บ่ว่าได้เงินเดือนอยู่ที่เท่าใดเงินเดือนถามว่าปกติจะแม่นประมาณ3ล้านปลายแต่ตอนนี้หนูกำลังเตรียมภาษาจะได้อยู่ล้านปลายเพราะว่าเพิ่นจะตัดค่าอาหารยังไปนำก็คือขึ้นรัฐบาลเขาเจ้าสวยเหลือคนลาวเนาะแม่นคือของเอื่อยไปนี่ไปเฮียนอยู่ไทยแมนเป็นทุนมันเป็นมหาลัยเอกชนฐานะมันก็เลยเป็นทุนที่เฮาสรรหาเองด้วยความอยู่ไทยมันจะเป็นการยืนผลงานมันมีหลายแบบเฮาเก่งกีฬาบ่เฮาเด่นด้านนั้นเฮาไปยืนด้านนั้นซึ่งเลือกไปเฮียนนิเทศแล้วพอมาอยู่ปุ๊บนี่ต้องปรับตัวยากบ่ภาษามันยากแฮงบ่น้องกำลังเรียนภาษาอยู่ภาษาบ่สำหรับภาษาน้องว่าบ่ยากปานใดเพราะว่าภาษาเวียดกับภาษาลาวแบบโครงสร้างสตรัคเจอร์มันจะแบบมันคือกันเคียงกันก็คือว่าข่อยกินข้าวภาษาเวียดกับตัวอันเกิมมันบ่ได้เว้ากลับไปกลับมาคือภาษาอังกฤษเด้ถ้าเฮาได้คำศัพท์หรือว่าเฮาก็สามารถเว้าได้แล้วมาอยู่ได้โดนปานใดล่ะน้องมาอยู่นี่ได้6เดือนเลยกำลังมาเรียนภาษาอยู่และการเดินทางอยู่เวียดยากว่ะเดินทางเป็นยังไงเพราะเห็นทางมัน8 แยก10 แยกทำมันยากแฮงสำหรับยูฮานอยสำหรับน้องมาอยู่นี่เขาจะมีรถเดินทางหลายมีฮอมีแฮมยังหลายรถส่วนหลายอยู่นี่เขาจะเดินทางด้วยรถจักรกับรถใหญ่เป็นลักแม่นประชาชนเขาหลายเด็ดแล้ววันนี้น้องเดินทางน้องไปแนวใดไปเฮียนนะจากฮอก็ไปเฮียนนั่นบ่ยุ่งเฮียนน้องมันจะไก่กับฮอผักเลยน้องจะยางไปเอาห่างจากแมนประมาณ600 เมตรนี่แหละเฮายางไปเอาย่ำเสาแต่เขาซ้ายกับเห็นรุ่นอ้ายส่วนไรจะต้องมีรถส่วนตัวเนาะเพราะว่ามหาลัยกับหอมันอยู่ใกล้กันแล้วก็ต้องมีรถเป็นเรื่องปกติเลยต้องซื้อรถจักรเพราะว่ามันจะเดินทางถือประสานเฮาสิไปนั่งแท็กซี่กับเงินกันหลายสำหรับเขาซ้ายน่ะส่วนใหญ่ตามโรงเรียนอื่นกับตามโรงเรียนต่างๆเขาจะบ่คอยได้เฮ็ดกินให้เฮาเด้เฮาต้องไปหากินเองและเดินทางไปนั่นไปนี่เฮาก็เลยจำเป็นต้องได้ซื้อรถจักรเมื่อเฮามาเรียนอยู่เวียดนามโดยของเอื่อยเด้เป็นแนวใดของเอื่อยแบบบ่ค่อยมีไผซื้อรถเป็นของตัวเองเด้เพราะว่ามันเดินทางง่าย
BTS ไปได้ทุกที MRT มันมีแบบไปได้ทุกทีเลยนะสิไปห่างใดก็เดินทางง่ายแล้วก็บวกกับรถเมล์ก็เดินทางง่ายนะภายในไทยถ้าสิไปใช้ไกลๆกันนั่งวินมอเตอร์ไซค์อยู่ไทยวินหลายแฮงอยู่เบียดมีบ่วินมอเตอร์ไซค์ ยูนี่กับมีหลายคือกันแต่ส่วนใหญ่นักศึกษาลาวมาเฮียนอยู่นี่เขาจะสื่อรถจักรเป็นของตัวเองหลายกว่า มันประหยัดหลายก่อนเนาะและบัดนี้การปรับตัวได้แบบวัฒนธรรมการอยู่การกินของเขามันต่างจากบ้านเฮาแฮงและบัดนี้เวียดนะ อุ้ยการกินตามหนองเห็นตามหมูหนองหรือคนอื่นๆ อย่างนะการกินอยู่นี่เขาจะบ่ได้เฮ็ดอาหารลาวให้เฮากินเลยเขาเฮ็ดเป็นอาหารเวียดนามฉะนั้นเฮามานี่เขาต้องได้ปรับตัวสำหรับการกินแหละเพราะการกินบางครั้งการกินเขามันก็ต่างจากคนลาวเฮาหลายเนาะถ้าสิหาตำส้มตำบักหุ่งอยู่นี่บ่ได้มี บ่มีประแดกเลย นี่อยากเฮ็ดกินเองกันมีแต่ฝากประเด็กมาแต่ลาวการเฮ็ดกินเองอย่างการ บวกกับอาหารเบียดบ้านเรามันส่งแตกต่างกันเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าเขากินได้ก็ง่ายสบายไป สบายไป ปรับตัวอะไร คือไปอยู่ไทยหากินตำสมสบายก่อยลาบสบาย แม่ มันคือกันกับลาวเลยเห็นในภาษาเอื่อยกับบ่ต้องปรับแต่น้องต้องเกี่ยมภาษา อ๋อแม่น้องได้เกียมภาษาก็สิบ่ได้เกียมภาษา บ่ได้เกี่ยมเลยเขาเฮียนเลย มานี่บัดของน้องมานี่น้องจะต้องได้เกียมภาษาอยู่ปีหนึงประมาณปีหนึงนี่แหละน้องได้เกียมภาษาก่อนเพราะว่าทุกคนที่มาเรียนอยู่เวียดนามต้องได้เกียมภาษาก่อนถึงว่าเขาจะเป็นคนเวียดหรือหยังก็ตามเขาต้องได้เกียมภาษาก่อนจึงสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ เพราะว่าคนเวียดก็คือสแตนดาร์ดของเขาสอนเฮาแบบเจ้าก็คือนักศึกษาเวียดคนหนึงเขาบ่ได้คาดว่านี่คนลาวเฮาให้คะแนนจังซี่ แม่นเพราะว่าทางเขาเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าอย่างนั้นเขาจะต้องได้เรียนร่วมกับคนเวียดเลยฉะนั้นทุกคนไผที่อยากมาเรียนอยู่เวียดนะเรื่องการเตรียมภาษามันสำคัญแล้วเนาะเพราะว่าเขาไปเรียนอยู่มหาลัยเขาไปเรียนร่วมกับคนเวียดมันบอกอาจารย์สอนกับคนเวียดเพิ่นบ่ได้จำแนกว่าของ A เป็นของคนลาวเด้อสอนแนวนี้ของ B เป็นของคนเวียดเด้อสอนแนวนี้สอนใบสอนหยังต่างกันเพิ่นบ่ได้จำแนกเลยเพิ่นให้เรียนนํกันนั่นแหละ และด้วยความที่น้องเฮียนแผนนะคำศัพท์มันก็สิยากแห้งแล้วมันเนี่ย คือสิอย่างฉะนั้นตอนนี้น้องอยู่ในส่วนเกียมภาษาอยู่น้องก็พยายามหาคำศัพท์เรียนหูคำศัพท์ให้ได้หลายที่สุดแหละแก และสมมุติน้องเกียมภาษาแล้วน้องเขาซ้ายเลยบ่หรือเขาจะเซ็งเอาน้องก่อนว่าน้องเกณฑ์น้องผ่านบ่ บ่สำหรับน้องสำหรับคือว่าไผผู้ใดที่ว่าได้ทื่นมานะเขาเจ้าจะบ่ให้เซ็งเลยถ้าเฮาเพราะว่าเฮาขอทื่นเฮายืนทื่นหรือว่าเฮาเซ็งเอาทื่นอย่างต่างๆมันบอกเฮาจะต้องได้เลือกซ้ายก่อนแต่เวลาเฮามาเกียมภาษานี่เขาจะส่งเฮาเข้ามหาวิทยาลัยเลยเฮาบ่จำเป็นต้องเซ็งหยังเลยต้องเอื่อยได้เซ็งอยู่บ่ ของเอื่อยก็บ่ได้ เพราะว่าเกียมภาษาก็บ่ได้เกียมเขาเฮียนเลย ก็มีแต่ไปตั้งใจเฮียนในแต่ละวิชา แม่นคือกัน แต่ระเบียบวินัยของเวียดเป็นจังใด สิ่งที่น้องประทับใจที่สุดแหละก็แบบเห็นแล้วว้าวสุดๆแหละก็คือคนเบียร์นะเขาจะตรงเวลาอีหลีเอื้อย ตรงเป๊ะเลยว่ะ แม่นเป๊ะแบบเป๊ะๆเลยคือครูอาจารย์ขึ้นไปสอนเฮาตอนเสาร์แม่นผมเฮาจะเข้าเฮียนตอน7:00 นเลย บาปทุกคน อยู่นี่เขาจะเข้าเฮียนไวขนาดทุกคนแบบเข้าเฮียนแต่7:00 นหอน10:00 นครึ่งแหละเฮาเลิกแล้วครูอาจารย์น่ะ7:00 นแม่นเห็นหน้าอาจารย์อยู่เทั้งห้องแล้วบางทีเพิ่นก็ขึ้นห้องก่อน ไว้ก่อน ฉะนั้นใครไม่เฮียนอยู่นี่จะต้องได้ตื่นไว้จะต้องได้กระตือรือร้นเขาเฮียนให้ทันเวลาบ่ซั่นจะถูกตัดคะแนนเนาะทุกคน แล้วน้องตื่นจังโมง น้องตื่นเนาะน้องตื่นตอนเช้าประมาณ5:00 นครึ่งลูกเพื่อมาอาบน้ำไปกินข้าวเช้าอยู่เด้ทุกคนเดี๋ยว คน พ ดู ลาด เลยคนดูเลยโอ้ยหูซึกสบายกว่าน้องหลายเพราะเอื่อยเฮียนตอนเสาร์สุดก็แม่น8:45 เช้าสุด แม่นแต่ว่าแหละเอื่อยเลือกเองได้ว่าเอื่อยสิเฮียนตอนเพลหรือว่าตอนเสาร์ อยู่เที่ยงตอนใดก็ได้ แม่นเลือกเขาจะเอาตารางเองได้ อ่า แล้วก็สมมุติว่าเอื่อยเฮียน8:45เอื่อยไป9:00นี่ยังเซ็กซื้อทันอยู่ได้ บัดของน้องมันบ่เลยต้องเข้าห้องให้ทันเวลาคือเข้าห้อง7:00 นตรงนักเรียนทุกคนต้องมีหน้าอยู่ในห้องแล้วห้ามเลท แต่เอื่อยก็ได้ยินมาอยู่ว่าคนเบียร์เขาจะ แม่น เข่งหัวเรื่องนี้ เขา แห้ จะ ง ถึงหวดเหลืองเวลาอีหรือคือว่าเวลาเพิ่นนัดเฮาเฮ็ดกิจกรรม หรือว่ามันจะมีส้มลมงานฟอร์ดงานหยังแหลกเปลี่ยนหยังเพิ่นนัดเฮามาจักโมงเฮาก็ต้องไปยามนั้นบ่ซั่นจะถูกตักเตือนแหละเนาะทุกคน แต่ระเบียบวินัยในการแต่งโตวเขาฟิกให้บอกว่าน้องต้องแต่งโตวแนวใด โบสำหรับการเกียมภาษายุงเฮียนหนองหันสำหรับนักศึกษาลาวที่ว่ามาเกียมภาษาจะเขาสามารถแต่งโตวไปเฮียนแบบใดก็ได้เอื่อยจะใส่ส่งใส่กระโปรงหยังก็ได้ขอแต่ว่ามันเป็นสุธีสุภาพ สุภาพ แม่น คือของเอื่อยนี่แม่นมันสิมีมหาลัยรัฐบาลกับเอกชนซึ่งรัฐบาลเขาสิเข่งแห้งเขาต้องใส่ไส้ออกไส้เอวเข้มขอกเข้มขัดเต็มสูตรแต่ของเอื่อยเอกชนก็เลยฟรีสไตล์แต่โดยรวมอยู่ไทยเขาจะมียูนิฟอร์มให้กับแบบหนาฮักไปอีกแบบบางคนเขาอยากไปเฮียนมหาลัยแล้วยังมียูนิฟอร์มใส่หั่นนะ ยูนี่ก็มีบางเฮียนที่เขาจะใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกันแหละ แล้วมันนี่ด้วยทึ่นน้องหั้นนะเข้ามาเขาเวอร์น้องหลายอย่างแห้งหั้นนะวิสาก็เฮ็ดให้แต่เอื่อยนี่วิสาเอื่อยก็ต้องไปเฮ็ดเองเด้แม่น
เพราะว่ามันเป็นทุนเฮียนฟรีซื่อๆนะเพราะว่าเป็นมหาลัยเอกชนแต่ของเอื่อยมันต้องรับผิดชอบเองการกินกันอยู่เขาต้องมีต้นทุนระดับหนึ่งเพราะว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายในเดือนจ่ายค่าวีซ่าทุกๆ6เดือน 2,000 บาทอย่างเงี้ยนะ น้องจะบ่ได้หยังเลยทางโรงเรียนเพิ่นจะเป็นผู้รับผิดชอบให้หมด โอ้ เลย แสดงว่าค่าใช้จ่ายน้องในแต่ละเดือนกับโบรายปานใด แม่ ที่ นกับบ่ร้ายปานใดเพราะว่าการกินการอยู่เพิ่นก็มีให้แล้วส่วนหลายมันจะเสียก็แบบเครื่องส่วนตัวหยังเครื่องใส่เครื่องซอยบ่ว่าจะเป็นสบู่ยาสระผมหยังเครื่องใส่เครื่องซอยเฮาหั่นแหละเนาะครีมถอครีมทาหยังไงเดี๋ยวเฮาต้องได้เสียเองแล้วตอนนี้ แต่น้องเว้าแบบกลมๆเลยว่าสมมุติเอื่อยมาอยู่นี่นะเอื่อยต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าใดต่อเดือนนะ ต่อเดือนบ่ถ้าว่าเฮาเป็นคนประหยัดแน่ซ้ำประมาณล้านปลายก็พอเลย ก็อยู่ได้แม่นบ่ ล้านปลายโดงแน่ มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์เฮาอีเนาะบางคนอาจมักแฟร์ออกไปสานซื้อของซื้อ ของซื้อเครื่องกับมดลายมันขึ้นกับคน บวกกับค่าของชีพอยู่เวียดมันบ่ได้แพงบ่เอ่ยรู้สึกว่าถ้าบ่เทียบกับเหรียญเงินบาทเฮา ถ้าบ่เทียบก็เล่นเงินบาทเฮาอ่ะกับสำหรับหน่องกับบ่แพงปานใดแถวบ่หน่องอยู่เครื่องยังถ้าเปรียบใส่บาทลาวกับราคาพอๆปานกันเลย พอๆกันแต่ว่าส่วนนี้ก็สิกระทบหน่อยนึงเพราะว่า เรทเงินมันลงแหละเนาะ ไปอยู่ไซก็คือกันแหละเพราะว่ามันเป็นน้ำเหรียญเงิน แต่ว่ายูเวียดเขาเจ้าแบบเครื่องเขาเจ้าจะบ่ค่อยแพงหย่อนว่าเขาเจ้ามีแบบมีโรงงานเป็นของตัวเองผลิตภัณฑ์เป็นของประเทศเขาเองเนี่ยยูเวียดน่ะเครื่องน้ำเขาจะแพงเลยบ่ว่าจะเป็นเครื่องไทยเครื่องเกาหลียังราคาจะสูงกว่าบ้านเฮาแม่ คือว่าเป็นแบบกู๊ดไอเดียแล้วเพราะเฮ็ดเขาเฮ็ดให้ประชาชนเขารีไซเคิล แม่ใส่เครื่องประเทศเขาเอง ของเอื่อยนี่ก็ค่าของชีพก็อย่างว่าสูงกว่าลาวมันก็สูงกว่าลาวเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเงินเดือนสแตนดาร์ดอย่างนี้สิมันก็แพงกว่าถ้าเปรียบเทียบว่าเฮาหาเงินอยู่หันละใส่อยู่หันมันก็สมเหตุสมผลแต่อย่างฮู้ว่าสมมุติมาเรียนอยู่เวียดมันสามารถเฮ็ดเวียกพาร์ทไทม์ได้บ่ สำหรับหนองตามที่หนองหูมากเลยเขาเจ้าจะบ่คอยให้คนเล่าวแบบเฮ็ดเวียกพาร์ทไทม์ก็คือแบบไปเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าไปเฮ็ดเวียกหยังต่างๆเนี่ยนะเพิ่นบ่คอยรับนักศึกษาลาว อาจจะเกี่ยวกับเรื่องภาษาอีกเนาะ อันนี้น้องก็ยังบ่แน่ใจเทื่อ แต่ว่าบางคนสรรหาทีเวียกที่มันบ่มีลายลักษณ์อักษรแบบเป็นหมอเอ็ดมินอีสิก็เป็นสิได้เนาะ สิได้แล้วก็ขายเครื่องออนไลน์หรือว่าแต่ขนส่งลาวไทยหรือว่าลาวเวียดหยังประมาณ ฮับฮิว แม่ได้อันนี้ได้เพิ่นบ่หามเฮา คือการกับอยู่ไทยค่ะสันเพราะว่าวีซ่านักศึกษาเขาจะบ่ให้เฮ็ดเวียกเลย แม่เขาจะบ่ให้เฮาเฮ็ดเวียกเลย ก็แล้วแต่เนาะว่าเฮาอยากหาเงินไปนำบ่ถ้าหาเงินไปเองเฮาก็หาเองว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาสิเฮ็ดแนวใด แต่ว่าโดยรวมมาเฮียนเวียดนะเฮียน6มื้อ แม่อุ้ยตอนหนองเกียมภาษานี่รู้สึกว่าเฮียนนักเลยทุกคนตอนเสาร์เฮียนแต่7 โมงตอนแรงบางห้องก็คือเฮียนหอด4 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งยังประมาณนี้แหละแต่ห้องแต่เฮาเฮียนหลายสรุปโดยรวมก็คือมานี่เฮาต้องตั้งใจเฮียนลูกเดียวเนาะทุกคนถ้าเฮาบ่ตั้งใจเฮียนมันจะมีผลกระทบตอนเฮาเข้าซ้ายนั่นแหละเพราะว่าหลักๆก็คือภาษาถ้าเฮาบ่ได้ภาษาเวลาเพิ่นเว้ายังเพิ่นบ่ได้สื่อสารเป็นภาษาลาวเด้บ่ได้สื่อสารเป็นภาษาบ้านเฮา เข้าใจสมมุติขึ้นที่น้องมาเขาจะให้เฮียน6 ปีเนาะ แม่นสำหรับทุนแพทย์จะ6 ปีทุกคนถ้าเป็นทุนอื่นก็4 ปี5 ปีทุนแพทย์แม่นเรียนแพทย์มัน6 ปีเกียมภาษาปีนึงรวมทั้งหมดมัน7 ปี แต่สมมุติแบบไปบ่โลดนะเซ็งตกติดFจังซี่เฮาสามารถจบสากว่าหันได้บ่ จบสาแม่นทุกคนหลายคนก็มานี่เรียนแพทย์ก็จบสาได้บางคนก็ มันยาก 8 ปี9 ปี10 ปีก็มีมันยากอีทุกคน แต่เอื่อยก็ได้ยินมาว่าสมมุติว่าเฮาบ่ได้จบตามระยะเวลาที่เฮากำหนดเฮาต้องจ่ายเองบ่เงินหั่นนะ อันนี้น้องยังบ่แน่ใจเทื่อเอ้ย เอื่อยได้เห็นอันนี้คนอื่นเขาจะเว้าหั่นนะสมมุติว่าเฮาติด F แม่นเฮาไปลงเรียนวิชาตื่นแม่นต้องจ่ายเอง จ่ายเอง แม่นเพราะว่าเขารับผิดชอบจะมาแต่ซ้ำนี่เด้ อ๋อแสดง บ ว่า วกกับเขาต้องบังคับให้เฮาตั้งใจเรียน สรุปว่าเฮาต้องตั้งใจเรียนลูกเดียวแม่นว่า ต้องรักษาเกรดบ่ แม่น ต้องรักษาบ่เขาบอกว่าในปีหนึงต้องได้เกรดระดับเท่าใด เรื่องรวมก็คือต้องรักษาเกรด แม่นเนาะ แม่นเรื่องเกรดก็สำคัญแหละเฮามาเรียน เอ่ยได้ยินมาว่าอยู่เวียนี่นะสมมุติเฮาได้เกรดดีเขาเจ้าสิมีโบนัสให้บ่เงิน แม่นเขาจะมีโบนัสให้ เลยแฮงเป็นกำลังใจให้นักศึกษา เป็นกำลังใจในการเรียนนะทุกคน เคยเห็นแบบหมู่เอ่ยน่ะได้4ล้านป้ายผู้ใด แม่นตามเรียนหนูเคยได้ยินอาจารย์อ่ายยังเพิ่นบอกให้ฟังอยู่ถ้าเขาตั้งใจเรียนน่ะถ้าเขาได้เกรดดีเพิ่นจะมีโบนัสให้แต่ละเดือนอย่างนั้นเด้สำหรับนักศึกษาทุนแต่ก็มีทุนส่วนตัวเนาะทุกคนมีทุนส่วนตัวแน่ มาเองเหรอ มาเองแบบทุกอย่างค่าใส่จ่ายต้องได้จ่ายเอง กลับมาเว้าเรื่องโดยรวมของการเรียนอยู่นี่ก็สิประมาณนี้แหละเขาเจอซอกอยู่แบบเวียดนามมีอิหยังบ่ที่แบบน้องแบบแฮงมันบ่มันแตกต่างจากบ้านเฮาแฮงอะนะ อยู่นี่เนาะทุกคนส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนตรงๆเนาะทุกคนถ้าเขาเฮ็ดหยังบ่ถือเนี่ยเขาจะหายเขาเลยได้แบบหายห้องเขาเลยบ่ฮู้ว่าเขาเป็นไผเขาจะก็หายเขาเลยมานี่เอ้ยได้ถือเบียดหายแล้วบ่ มันเป็นหายดา
แต่แบบคนโจคนเวียดด้วยน้ำเสียงอีหยังเลยนะ แม่น้ำเสียงคนเวียดจะนะแน่ไงแต่ถามเขาเฮ็ดหยังผิดหรือว่าขี่รถบ่ถูกทางเนี่ย เขาจะขอใส่เลย แล้วคนเวียดเขาจะเป็นคนไวๆเขาสิเฮ็ดหยังแบบสาๆบ่ได้เลย คนเวียดส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนไวเลยเขาจะบ่แม่นสิซ่าอย่างคือเฮา แต่ถ้าคะแนนม .7 เฮาดีเฮาก็มีโอกาสสูงเนาะที่สิได้ขึ้นแบบเนาะ แม่นถ้าคะแนนเฮาสูงเฮาก็สามารถไปยืนขึ้นได้หรือว่าเป็นที่หนึ่งของแขวงหรือว่าเฮาเป็นนักเรียนเก่งอย่างนั้นบางคนเพิ่นบอกไปขอทุนน้ำมูกเฮียนอยู่เบียดเลยนะแบบถ้ามีผล โดยตรงเลย แม่นขอทุนน้ำเฮียนอยู่เบียดโดยตรงเลยก็ได้เนาะทุกคน แบบบ่ต้องผ่านรั แม่น ฐ บ่ บา ต้ ล อง ลาว แม่นบ่ต้องทันถูกทันอย่างเขาสามารถขอทุนจากเฮียนโดยตรงเลย แต่ละปีนักศึกษาลาวมาเฮียนอยู่เบียดก็หลายแห่งเนาะ หลายแห่งหลายแบบหลายคนโทษหลายเป็นเปอร์เซ็นต์เกือบว่ามาเฮียนเวียดแหละหลายสุด หลายสุด แต่เซ็งมากก็มีเนาะแบบเซ็งมากก็มีแบบยืนเอาก็มี แม่นเสียงกับมียืนกับมี อืม สำหรับใครที่อยากมาเฮียนเบียดหยังน่ะลองศึกษาเบิ่งตื่มนะแต่ลองถามเฮาก็ได้จะให้ มา เขาต ถา อ ม บ ก็ จะ ได้ ให้คำ ใน แนะ ไอน ำ จีเนาะขึ้นไอจี IG Facebook มาถามเอ่ยได้เนาะมาเฮียนไทยมันเป็นยังไงมันบ่มีดีที่สุดดอกแต่มันจะดีสำหรับเฮาต่อเมื่อว่ามันต่อยอดเฮาแนวใดสายเฮียนแม่น เบิ่งตามสายเฮียนเฮานำเบิ่งตามวัฒนธรรมนำ เบิ่งว่าการที่เฮามาเฮียนสายนี้ประเทศนี้มันนำไปต่อยอดกับความสามารถของเฮาได้หลายสำใด เขามักแบบได้เฮากับเบิ่งซ้ายเฮียนอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้เขาจะออกแบบเก่งเรื่องใดเก่งด่านใดเฮาก็สามารถเลือกตัวที่เหมาะที่สุดกับสำหรับเฮาหั่นแหละ อันว่าดีอันว่ายังมันก็ขึ้นกับเฮาเนี่ยทุกคนมันบ่มีพิษมีถือเนาะว่าเฮาสิแน่ว่าประเทศนี้มันดีกว่าประเทศนี้มันดีกว่ามันขึ้นกับสายเฮียน กับซ้ายแม่ บวกกับความมากของเฮาอีก แม่ ก็สิประมาณนี้น้องๆที่กำลังเฮียนอยู่กะเอื้อสิฝากให้น้องซ้อนให้กำลังใจเนาะ สวยแล้วน้องๆทุกอย่างเขาสามารถเฮ็ดมันได้เฮาอยากเฮียนอยู่ไซส์เขาก็สามารถขอทุนหรือว่าเซ็งให้ได้เนาะทุกคนมีแต่ว่าตั้งใจเฮียนนะเนาะเขามักแบบได้เฮาก็เฮ็ดให้มันได้เฮ็ดให้มันสุดตั้งใจให้ได้ ต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนและมุ่งไปกับมัน ถ้าเขามีเป้าหมายเขามีแพชชั่นเขาสู่เขาอยากที่จะเฮ็ดเขาสามารถเฮ็ดได้หมดเนาะทุกคนบ่มีหยังที่ว่าจะยากเกินไปสำหรับความสามารถของเฮา สำหรับคอนเทนต์ของมือนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะแล้วก็มาถามพวกเอื่อยได้เสมอเนาะบ๊ายบาย